จะลงน้ำแล้ว 3 2 1 สวัสดีครับผมไมค์แมนเนนนะครับและวันนี้ผมอยู่ที่อเมริกานะครับรัฐเท็กซัสนะครับผมมาเยี่ยมครอบครัวมาเยี่ยมพ่อแม่ทุกคนเลยครับแล้วใกล้ๆบ้านแม่นะครับคือนี่แหละ drivetanks.com หรือการขับรถถังแต่วันนี้เราจะไม่ได้แค่ขับรถถังครับเราจะขับรถถังเราจะยิงปืนกลจากสมัยสงครามโลกที่2เราจะยิงรถถังและสิ่งสุดท้ายเราจะยิงปืนเอกชนใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับแต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Man Net และอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยและมีรสใหม่ด้วยนะครับสาหร่ายสามารถสั่งซื้อได้แล้วดูรายละเอียดใต้คลิปเดี๋ยวเราเข้าไปและดูรายละเอียดนะครับว้าวดูข้างในอันนี้คือปืนจริงรถถังจริงทุกอย่างจริงเลยครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในว่ามีอะไรบ้างและจากนั้นออกไปขับรถถังและออกไปยิงนะครับโอ้โหดูปืนกลนะครับอันนี้คือของแท้นะครับของจริงไม่ปลอมเลยโอ้โหอันนี้ครับอันนี้เป็นสไนเปอร์50 มมเลยสไนเปอร์นี้เราจะยิงวันนี้มีโคตรเยอะเลยจากที่ไหนอันนี้รัสเซียจากอเมริกาโอ้โหจากฟินแลนด์โอ้หลากหลายเลยครับHi Mom Hi honey นี่วันนี้แม่มาด้วยแล้วก็พ่อเลี้ยงHey Bob How's it going คือนี่คือปืนกลรถถังปืนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของจริงเขาว่าทุกอันมันยิงได้ก็เลยมันอยู่ที่เน็ตว่าวันนี้เราจะยิงอะไรแต่ก่อนเราไปยิงมาดูนี่ก่อนว้าสุดยอดนี่คือลูกกระสุนของรถถังใหญ่มากดูใหญ่กว่ามืออีกเดี๋ยวรอข้างก่อนเดี๋ยวเราลองขึ้นข้างในรถถังนี้ก่อนโอเคอันนี้คือที่นั่งของคนขับเขาจะอยู่หน้าปืนนะครับปืนยาวอยู่ตรงนี้อันนี้คือที่นั่งซองนี้อันนี้คือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายคนขับจะนั่งข้างหน้าตรงนี้คนที่คุมปืนจะนั่งตรงนี้เลยครับว้าวทำไมอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดสุดยอดนี่คือเข้าข้างหลังรถถังเลยครับสามารถเข้าไปข้างในได้โอ้ยมีลูกกระสุนข้างล่างมีลูกกระสุนข้างบนและลูกกระสุนข้างหลังด้วยคนที่คุมปืนจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คนที่จะใส่ลูกกระสุนข้างในปืนนั่งตรงนี้แหละเขาจะหยิบลูกกระสุนอันนี้ใส่ข้างในปืนชึกพร้อมแล้วมันจะยิงผมว่าเราแค่ดูรอบข้างก่อนแต่สำคัญกว่านั้นออกไปขับเองออกไปยิงปืนเองเพราะเราดูได้เราดูรายละเอียดมันก็เท่ดีแต่ออกไปยิงมันเท่กว่ามันไม่เท่หรอกมันเท่ระเบิดโอ้อันนี้ไม่ใช่รถถังนะแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ It's not a tank what is it อ๋อนี่ก็จะส่งทหารน่าจะสัก15 คนได้มั้งแต่มันแข็งแรงเท่ารถถังเลยครับอันนี้คือเหล็กเลยยิงไม่เข้าเรามาดูรถถังอีกขั้นหนึ่งแล้วจากนี้เราออกไปขับแล้วก็ยิงตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่มากปืนกลจะอยู่ตรงนี้เบอร์50ว้าวอ๋อนี่คือเว้นที่เขาจะมองว่าจะโดนยิงที่ไหนแล้วก็ข้างในพี่ขับมาเยอะมากเลยเหมือนเดิมคนขับจะอยู่ข้างหน้าสุดโอเคเห็นไหมคันแรงอันนี้คือเพื่อมองว่าขับที่ไหนรายละเอียดเยอะมากเห็นไหมมันจะมีจับขวาตรงนี้จับซ้ายเพื่อเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอันนี้จะบอกข้อมูลทั้งหมดเลยครับโคตรเท่แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วให้ทุกคนดูนี้ครับเขามีปืน RPG นี่ปืน RPG มาเลยใครที่เล่นเกมอาจจะเคยเล่น Resident Evil หรือเล่น Call of Duty เกมต่างๆนี่แหละปืน RPG ปืนทุกอันปืนกลทั้งหมดที่เห็นข้างหลังคือจากชีวิตจริงนะเว้ยนี่บาซูก้านี่แบบนี้สุดยอดเลยครับแต่ผมว่า
เราเห็นพอแล้วผมให้ทวนเล็กๆน้อยๆของปืนของรถถังของทุกอย่างผมว่าเราไปขับรถถังดีกว่าครับแต่ต้องบอกวันนี้ผมอยู่คนเดียวไม่มีตากล้องไม่มีใครช่วยเพราะฉะนั้นผมจะให้แม่กับพ่อเลี้ยงช่วยถือกล้องบ้างไม่รู้มุมมันจะเป็นยังไงแต่จะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะครับวันนี้ป่ะอันนี้คือตัวที่เราจะขับมันคือรุ่น West German Leopard นะครับก็คือนี้คือหลังจากสงครามโลกที่ 2จากเยอรมันนะครับแล้วนะอันนี้น่าสนใจนะรถทางนี้ผลิตด้วยยี่ห้อ Mercedes นะครับข้อมูลอันนี้น่าสนใจใครที่รู้จักรถนะมันมีตอนแรกเขาอยากให้ผลิตด้วย Porsche แต่ Porsche มันแพงเกินไปเขาก็เลยใช้ Mercedes แทนนะครับโอ้ Alright, brother, I'm gonna turn her on. โอเคนี่เขาจะเปิดแล้วโอ้โหเสียงโอ้โหกินด้วยขวานเสียงมันเหมือนรถบรรทุกนะครับ What is it run on? Is it diesel? Diesel. It's diesel. Okay. มันใช้น้ำมันดีเซลนะครับไม่ธรรมดาครับข้างๆนะครับมีรถถังอีกอันหนึ่งอันนี้มีปืนกลติดด้วยอันนี้เหมือนตัวนี้มันยาวแล้วมันเตี้ยแต่ตัวนี้สูงอันนี้มีปืนข้างหน้าSay น่ารัก น่ารัก With your hat it looks cute to the side น่ารัก เขาให้เราใส่หมวกกลับด้านเพราะเขากลัวมันจะปิ้วและแม่ใส่ข้างๆมันน่ารัก Say it again น่ารัก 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 เราดูรายละเอียดไปแล้วข้างในพิพิธภัณฑ์แต่อันนี่คืออันที่กำลังขับแล้วแบบจริงจังโอ้โหทุกอย่างคือสุดยอดมากครับ ไม่อยากจะคิดถ้าก็ว่าออกไปรบและอยู่กลางแดดหรืออะไรแบบนั้นมันจะร้อนแค่ไหนพร้อมแล้วครับอันนี้คือขับรถถังครั้งแรกในชีวิตก่อนเราจะขับรถถังผมอยากจะใช้ของเล่นอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเพราะเท่าที่ผมถ่ายวันนั้นมันพอจะเห็นภาพบ้างแต่เรามาเรียนรู้และฉลาดขึ้นไปด้วยกันนะครับเรื่องรถถังก็เลยผมมีของเล่นเด็กนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนปกติเวลาที่รถถังมันจะออกไปตะเวนออกไปลุยทำปฏิบัติภารกิจนะครับมันต้องมีอย่างน้อย3 คนที่ควบคุมนะครับคนแรก อันนี้คือคนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกเขาสมพงษ์แล้วกันนะไอ้สมพงษ์คือคนขับรถเขาจะอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้โผล่ตัวออกมาหรืออะไรวันนี้เพราะถ้าเขาโดนยิงเขาก็ตายรถถังมันจะอยู่นิ่งแล้วมันอันตรายเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ข้างในเลยครับแล้วมันจะมีกระจกเล็กๆที่เขามองเห็นแค่นั้นเลยครับเหมือนแว่นเหล่านี้เขาจะดูนิดเดียวเองและเขาใช้แค่นั้นในการขับคนที่2เราจะเรียกว่าสมชายนะครับสมชายเขาจะเข้าตรงนี้เลยครับจะเป็นคนที่ควบคุมปืนใหญ่นะครับนี่แหละเขาจะควบคุมข้างบนเขาจะมีหน้าที่หมุนปึ้งหมุนซ้ายหมุนขวาเขาจะมีหน้าที่ใส่ลูกกระสุนแหล่งเป้าขึ้นลงทุกสิ่งทุกอย่างและเขาจะเป็นคนที่ยิงรถถังบางคันอาจจะมี4 คนหรือ5 คนแต่มันต้องเป็นคันใหญ่ๆแต่ส่วนมากมันจะมี3แล้วคนที่3คือใครนะครับคนที่3คือผู้บัญชาการหรือขั้วหน้าของรถถังทั้งหมดเขาจะเป็นคนที่ประสานงานที่อยู่ข้างๆเขาจะได้ข้อมูลจากทัพทัพจากแม่ทัพและเขาจะรู้ว่าจะขับไปทางไหนเราจะยิงหรือไม่ยิงเราควรจะโจมตีหรือรอไว้ก่อนคือเขาคือขั้วหน้าทั้งหมดเลยครับเราก็มีคนขับรถสมพงษ์คนควบคุมปืนสมชายแล้วผู้บัญชาการทรงอะไรทรงเกียรติละกัน ก็เราจะมี3 คนนี้นะครับแต่ว่าอันนั้นคือเรื่องของข้างในเราเห็นหมดแล้วตอนนี้เราจะขับรถถังไปแล้วเราจะเน้นสมชายสมพงษ์สมเกียรติสมพงษ์โอเคสมพงษ์ข้างหน้านะครับเวลาที่ขับนะครับรถถังมันจะสังเกตมันไม่เหมือนรถยนต์ที่เราขับประจำวันนะครับที่มันมีล้อ2 อันข้างหน้าล้อหลังด้วยรถถังมันจะมีทุกครั้งที่ผมพูดรถถังนะผมนึกถึงเพื่อนรถถังที่เป็นนักมวยแต่นี่ก็รถถังของสงครามนะของทหาร
โอเคเขาจะมีสายพันธุ์2ข้างนะครับซึ่งมันขับแยกได้เราสามารถบังคับฝั่งซ้ายอย่างเดียวก็ได้ หรือฝั่งขวาอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าถ้าเราขยับฝั่งซ้ายอย่างเดียวปุ๊บมันจะหมุนทันทีได้ หรือฝั่งซ้ายไปข้างหน้าฝั่งขวาไปข้างหลังมันจะหมุน360องศาได้ แต่ยกตัวอย่างรถยนต์ที่เราขับถ้าอยาก360องศามันต้องเดินหน้าแล้วค่อยๆเลี้ยวแต่รถถังมันสามารถหมุนปึ๊กและอยู่กับที่ได้นะครับโอเคเราเข้าใจคร่าวๆเรื่องรถถังนะครับจำไว้ว่ารถถังมันขับเร็วมากอาจจะเห็นว่ามันคือเหล็กมันคือใหญ่มันอาจจะช้าไม่ใช่นะครับมันสร้างเพื่อสงครามแล้วถ้าก็ว่ามันช้ามันก็เป็นเป้านิ่งเป้าง่ายเพราะฉะนั้นรถถังจริงๆถ้าอยู่ในทางเรียบมันไปเกือบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับมันก็เร็วแต่วันนี้คือครั้งแรกที่เราขับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นพร้อมแล้วเราไปดูพ่อเลี้ยงขับก่อนแล้วผมจะขับคนที่2ไปเอาแล้วเขาก็กดคันเร่งแล้วก็กดเบรกกดคันเร่งกดเบรกพ่อเลี้ยงบอสยังไม่มั่นใจเขาก็ยังกลัวนี่แหละโคตรเท่ Hold on tight. Whoa. Oh man. You're nói sao mẹ. เราจะข้ามน้ำ Hold on tight. นี่เราลุยน้ำด้วยเท่จริงนี่เท่จริงอันนี้เลี้ยวเร็วมากแล้วมันขึ้นน้ำ You're pretty fast. เขาให้เราใส่หมวกกลับด้านเพราะเขากลัวมันจะปิ้วหมวกปิ้วไปแล้วตาคงเน็ตแล้วครับ สุดยอดพร้อมอยากให้ทุกคนเห็นข้างในที่ครับ มันคือแคบมากเลยครับทุกคนโอเคมาดูข้างในก่อนนะ ตรงนี้คือพวงมาลัยแล้วมันจะมีคันเร่งกับเบรกเห็นไหมคันเร่งกับเบรกส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้อมูลแล้วมันจะได้ติดต่อกับคนข้างหลังแต่ว่าถ้าอยู่บนถนนดินมันไปความเร็วประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ถ้าอยู่บนถนนยางแบบถนนดีๆมันไปถึง90เกือบ100ได้และเขาว่าถ้ากดเบรกนะมันจะหยุดมันจะโค่นหยุดแล้วผมก็ถามว่าทำไมผมโผล่หัวขึ้นมาแบบนี้มันก็จะโดนยิงตายไม่ใช่แล้วเขาว่าใช่แต่เพื่อประสบการณ์วันนี้มันจะได้เห็นถนนชัดเจนเพราะว่าปกติที่นั่งมันจะพุบลงและเราจะปิดตรงนี้เพราะไม่งั้นมันจะโดนยิงเข้าหัวทันทีก็เลยเขาบอกว่าการขับพันเว่นคนทั่วไปที่ไม่เคยฝึกซ้อมไม่มีโอกาสขับเป็นแบบมันยากมากคนนี้มีหน้าที่ขับอย่างเดียวส่วน2คนข้างหลังจะขับเครื่องปืนใหญ่ว่าหมุนขึ้นลงองศาทุกอย่างแต่มันพร้อมแล้วครับ มันขับนิ่งมากเลยครับ มันนิ่งกว่าที่คิดแต่ว่ามันใช้แรงเพื่อหมุนพวงมาลัย
งน้ำแล้วเข้าน้ำแล้ว เท่เลย ไม่มันไม่ใช่เท่แต่มันเท่ระเบิดเว้ย That's my hat. Yeah, buddy. นี่เขาบอกว่าผมขับรถเก่งอะครับ How was it? Oh my goodness, it was like, wow. Was it fun? It was super fun. How was it, Bob, driving Oh, the yeah. tank? Beats any Friday on an afternoon doing data analytics, that's for sure. That's right. was it harder or easier or what was different than what you expected? For me, it was my legs. I felt like they were too long. Oh, yeah. It was really hard to get Yes. my foot onto the brake. It's for short people, that's Right. for sure. Oh, so I would have been the better driver. That's I right. should have driven. เขาว่าสมัยก่อนไอ้ความสูงของคนเยอรมันโดยเฉลี่ยนั้นคือเขาไม่ได้สูงเท่าเน็ต180ครับแล้วอีกอันหนึ่งที่รู้สึกขณะที่ขับนะมันจะเริ่มเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันจะเลี้ยวค่อนข้างง่าย แต่มันจะมาถึงจุดหนึ่งที่คุณต้องใช้แรงแล้ว พอใช้อันนั้นมันจะหักโค้งแบบเร็วมากเลยมันเป็นอย่างนั้นแล้วเบรกมันดีมากถ้าแตะเบรกนิดนึงปุ๊บมันก็หยุดเลยเท่เป็นประสบการณ์ในชีวิต say this ครับ say ประสบการณ์ชีวิต Russell going chibi. yeah that's a life experience Oh, life experience. or you can say it's so cool you say โคตรเท่ Corte. yeah Bob can you say that โคตรเท่ Quarter? code Code? like CODE code เท่ Code T. โคตรเท่ yeah Corte. โคตรเท่ Wait, what's your bombastic one? มันเท่ระเบิด Terrible. yeah ตอนนี้เราจะออกไปที่สนามยิงปืนนะครับ แล้วถ้านั่งรถธรรมดามันก็ธรรมดา แน่นอนอยู่แล้ว เราจะต้องนั่งรถถังไปครับ รถถังนี้น่าจะประมาณครึ่งตัวของอันที่เราขับเมื่อกี้นะครับ อันนี้เล็กกว่าเยอะ เล็กกว่าเยอะเลย เราถึงสนามยิงรถถังแล้วนะครับ 1 2 3 คันเลยครับ แล้วดูสนามด้วยครับใหญ่มาก เพื่อความสนุกของวันนี้นะครับ เราจะเริ่มกับปืนกลเล็กก่อน แล้วเราจะค่อยไล่ไปใหญ่ขึ้น จนถึงเราจะยิงรถถังคันเล็กคันใหญ่และเราจะจบด้วย artillery อันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ถึงนี่คือปืนใหญ่ที่สุดที่เอกชนสามารถมีได้ในทั้งโลกเลยครับปืนที่ใหญ่กว่านั้นมีแค่ทหารของแต่ละประเทศเท่านั้นว้าวพร้อมแล้วเราเริ่มจากเล็กและใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เท่สิ่งแรกที่สังเกตครับคือที่เราจะยิงปืนกลก่อนดูพื้นอันนี้คือทั้งหมดนี้คือลูกกระสุนเก่าที่มันยิงออกไปแล้วดูมันเยอะขนาดนี้นะครับทั้งหมดนี้เยอะจัดยิงเข้ามาใกล้ๆเลยอันนี้น่าจะเป็นลูกกระสุน50 มม. ครับ 0.50 แล้วมันจะมีเล็กลงไปเรื่อยๆปืนแรกที่เราจะยิงวันนี้คือปืนของเยอรมันนะครับ MP40 นะครับจากสงครามโลกที่ 2มันคือปืนกลเลยครับยิงรัวเลยก่อนที่เราจะลองยิงปืนแต่ละชนิดเขาจะสอนวิธีใช้เพื่อให้มั่นใจว่าเราทุกคนจะปลอดภัยนะครับพร้อมที่จะยิงแล้วครับ
เกินโอ้มันแบบเหนียวไก่กดแค่นิดเดียวเองเลยครับ แล้วมันยิงตุดๆๆแล้วมันแทบไม่มีกระชากเลย อันนั้นนิ่มมากเลย แต่นั่นคือปืนเล็กที่สุดของวันนี้ How was it Good. It was really good. Smooth. But it shoots fast. ยิงง่ายเลย This one is a Type 99. Type 99 นี่แหละ ยิงปืนจากญี่ปุ่นนะครับ สมัยสงครามโลกที่ 2 1 2โอ้โคตรรั่วโคตรเท่2 วินาทีหมด 20 นัดเลยครับ นี่คือสไนเปอร์ของแท้ ให้ทุกคนเห็นนะลูกกระสุนใหญ่กว่านิวเลยครับ อันนี้คือปืนสไนเปอร์ 50 นะครับ 0.5 นี่โคตรใหญ่เลยแล้วอันนี้เราจะให้แม่กับบ๊อบยิงคนละนัดหนึ่งแล้วเน็ตก็จะยิง 2 นัดสุดท้าย โอเค you're live Okay, are we ready? I'm gonna take the safety off, right? You're all good. 3, 2, 1. How was It's good. It was good. And actually, if you snug up, it doesn't hurt. How was it from over here, Bob? Did you feel the impact over here? Well, yeah. คือผมอยู่ห่างๆเลยนะ ในกล้องมันอาจจะยังไม่รู้สึก แต่ห่างขนาดนี้ทางร่างกายมันสั่นเลยครับ เน็ตยิงปืนตั้งแต่เด็กครับทุกคน แต่นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ยิง 50 มม. เลยครับ อันนี้แบบโคตรเท่ 3, 2, 1. Darn impressive. Hand's gonna go on the pistol grip. Left hand's gonna go in that bracket. อันนี้ก็ 50 แคลเขาบอกว่าตอนที่ยิงมันจะมีระเบิดเล็กๆด้วยนะครับ มันจะได้เห็นว่าโดนที่ไหน พร้อมแล้วเขาบอกว่าสำคัญที่สุด อันนี้มันต้องหนีบไหลเพราะถ้ามันไม่หนีบมันจะกระแทกแรง เพราะฉะนั้นรับปืนไว้แน่นๆ Okay, the gun is live. Okay, here we go. 3, 2, 1. Woo! ปืนต่อไปคือปืนพ่นไฟจากสงครามเวียดนามกับอเมริกานะครับเก่าประมาณ 60 ปี 70 ปีครับ แล้วถ้าพ่นไฟเฉยๆมันก็ไม่เท่ เราจะพ่นไฟใส่ไม้สแน็คไม่น่าจะรอดไม่น่าจะเหลือแต่ว่าเอาให้สนุกๆและอย่าลืมไม้สแน็คมันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยเลยครับและเราเพิ่งเปิดรถใหม่รถซันไลน์ด้วยผมไม่ได้เอามาเพราะว่าสงสารมันเป็นรถใหม่น้องใหม่ก็เลยไม่อยากทำร้ายมันแล้ววันนี้เราจะทำอะไร sour cream cheese กับรสบาร์บีคิวนะครับพร้อมไหมโคตรดีเลยโอเคนี่แหละเขาเติมน้ำมันไปแล้วครับพร้อมแล้วเขาว่าความร้อนที่ปืนคือ 1,300 ฟาเรนไฮต์ผมไม่รู้มันกี่องศาเซลเซียสแต่ว่าเราจะไปยิงแล้วป่ะ
yeah, they're built different, but there's a lot of pictures I'm going. เรามาดูมันเรือไหม มันเรือไหม ไม่เห็นอะไรเลย here we go มันยังเหลือนิดนึงไอ้ขนมยังเหลือนะในเท่อันนี้ไหม้หมดเลย ไม่เหลือดูมันละลายในมือเลยครับ มันไม่เหลือแล้วเขาจะมาติดรถถังแล้วครับ Which gun is this that you're putting up? M2 50 cal. M2 50 cal นะเว้ยเขาจะล็อกเข้าไปในเครื่องนี้ How heavy is that? About 97 pounds. ประมาณ 50 โลนะครับ แล้วมันจะมีที่ล็อก 2.12 เมื่อกี้เรายิงสไนเปอร์ 50 มม. ทีละนัด รอบนี้ปืนกล 50 มม. ลูกใหญ่เหมือนเดิม อันนี้คือปืนกลยิงรั่วเลยครับ พร้อมแล้ว Are you ready? ready set มันขยับแค่นิดเดียวเองแล้วลูกกระสุนมันไปรอบข้างเลย และเสี้ยววินาทีมันก็หมดแล้ว Dang There you go, man. Thank you Thank you Oh yeah, good stuff. All right, next up, guys, we're gonna be doing the tanks themselves. กลับมาอีกแล้วกับของเล่น เราเพิ่งยิงปืนกลข้างบนครับ มันถึงเวลาที่เราจะยิงปืนใหญ่ของรถถังนี่แหละนะครับ ซึ่งที่เราเรียนรู้ไปแล้ว ปกติคนที่จะยิงปืนนั้นจะต้องอยู่ข้างในเขาชื่ออะไรแป๊บนึงไม่ใช่สมพงษ์ขับรถสมชายปกติสมชายคนที่ควบคุมปืนจะต้องอยู่ข้างในใส่กระสุนแล้วก็ยิงจากตรงนั้น แต่เน็ตไม่ใช่ทหารหรือคนที่ฝึกอบรมความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะยิงรถถังทั้ง2 คันวันนี้เขาจะใส่กระสุนในรถถังให้แล้วเขาจะเอาเชือกมามัดไว้ข้างในแล้ววิธียิงเพียงแค่ดึงปุ๊บแล้วมันจะยิงเพื่อความปลอดภัยผมเองกับทุกคนจะอยู่ข้างนอกรถถังจะไม่ได้อยู่ข้างในนะครับและเราพร้อมที่จะยิงแล้วแต่ว่าก่อนเรายิงรถถังอย่าลืมนะครับเราจะจัด My Mate ในทั่วรอบประเทศไทยนะครับพร้อมของแจกเยอะมากรางวัลสุดพิเศษเกมสนุกและสินค้า Limited Edition อยากจะเจอแฟนคลับทุกคนทั่วประเทศนะครับเราจะไปทั่วไทยทุกภาคนะครับสุราษฎร์หาดใหญ่ศรีราชากรุงเทพเชียงใหม่นครสวรรค์อุบลขอนแก่นโคราชและที่อื่นๆนะครับและทุกคนจะได้มีโอกาสลองชิม My Snack ด้วยนะครับทุกคนเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าเข้านะครับทุกคนสามารถมาสนุกด้วยและที่สำคัญลงทะเบียนก่อนเข้างานเพื่อได้ส่วนลดสินค้าแบบพิเศษมากนะครับมาเจอ My Man Net โค้ชนายบอยรีวิวของพี่เอาชาร์ปบอลและทุกคนในทีมงานนะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับเจอกันที่ทัวร์นะครับและเรามายิงรถถังนะครับมันไม่ได้เท่แต่มันเท่ระเบิดไว้ลุยนี่คือลูกกระสุนแรกของรถถังเล็กนะครับทุกคนดูมันใหญ่แค่ไหนลูกกระสุนมันประมาณโหใหญ่กว่าฝ่ามืออีกใหญ่เบ้อเร่อเลยเอาแล้วครับรถถังแรกของวันนี้คือ Scorpion นะครับมันคือรถถังเล็กมากแล้วเราจะยิงกระสุน76 มม. All right, sir, you're clear to fire. 3, 2, 1
เอาเรื่องอันนี้กระสุนที่ 2 76แต่สังเกตอันนี้ยาวกว่าเยอะ ไปไกลกว่าและแรงกว่าเยอะ แล้วเราจะยิงเทคนี้ยี่ห้อชื่อ Sherman นะครับ โคตรใหญ่โคตรเท่เลย ยิงรถทางมันไม่เท่ 3, 2, 1 I heard the drop. One second. That's okay ยิงรถถังมันไม่เท่ 3, 2, 1 วู้แต่มันเท่ระเบิดด้วยว้าวบอกเลยนะ รถทางแรกรู้สึกแบบเฉย แต่อันนี้ทางร่างกายมันแบบสั่นเลยอะพุชมันเหมือนโอ้ไม่รู้จะอธิบายคำพูดเลยครับทุกคนมัน ที่พูดมันไม่เท่แต่มันเท่ระเบิดเยโดยิงรถทางครั้งแรกในชีวิตเว้ยฮ่าสั่นสะเทือนรถถัง2 อันเมื่อกี้76 มม. ต่อไปนี้คือลูกปืนใหญ่ที่สุดที่เอกชนมีในโลกเลยครับ152 มม. ใหญ่กว่า2 อันนี้2 เท่าและเราจะยิงมันว้าว massive เชี่ยขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับในรูปมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่แต่นี่ใหญ่กว่ารถถังโคตรเลยครับอันนี้คือแค่ตัวโชว์นะอันนี้คือลูกกระสุนนะครับมันคือเท่าเอวของเน็ตเลยครับมันคือเท่าเอวนะครับใหญ่มากใหญ่กว่ามือเลยเชี่ยแล้วณตอนนี้ปัจจุบันเขายังใช้ปืนนี้ในสงครามยูเครนกับรัสเซียอยู่นะครับมันเป็นปืนที่เขายังใช้ปัจจุบันแล้วเราจะยิงมันอันนี้คือปืนเอกชนใหญ่ที่สุดในโลก D20 นะครับ D20 แค่ถือในมือนะมันพร้อมที่จะยิงรู้สึกแบบกลัวที่จะดึงกลัวจริงๆพร้อม 3, 2, 1Oh my Oh yeah, boys. Oh Good. yeah โดนเต็ม A little covered. yeah A little covered in in dust dust. wow you feel that Oh, Picture, look, yeah. it's honest. yeah เต็มหน้า like a full face of dust Woo ถ้าไม่ได้ใส่แว่นนะตาบอดได้ if you didn't have glasses on that'd be bad Is the camera okay? camera's okay wow Oh, look at that. Case right there. โอ้โห dang look at that ใหญ่เบลเลอร์เลย that's crazy is that hot Yeah, she's warm. that's way hot มันร้อนมากเขาบอกเลย แล้วเมื่อกี้หลังจากที่ยิงนะ เน็ตยังเห็นไฟออกจากข้างหน้าเลย สุดยอดฮู้ย Yeah, thank you dude. so much Hell yeah, no problem, Thank man. you. Heads up, guys. thank you so much Oh yeah, man. thank Oh, yeah? you โอ้ทุกคนดูไม่เห็นไหมผมเป็นแผลจากปืนใหญ่เมื่อกี้อะตอนที่อากาศออกจากที่ยิงมันทำให้ก้อนหินโดนหน้าเต็มๆเลยฮู้จบไปแล้วสำหรับการขับรถถังการยิงรถถังที่อเมริกานะครับถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Man Net อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมสั่งซื้อ My Snack มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยและรสใหม่ด้วยนะครับสาหร่ายโนริสาหร่ายนะครับโคตรอร่อยของดีเลยครับโอเคเราเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ